ครับสวัสดีพี่น้องผมวิญญาณมาเที่ยวนะครับกาคลิปแรกที่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งก็คือผ่านอำเภอแกงคอชัยภูมิมานะที่ผมบอกให้วิ่งมาอำเภอชุมแพตัวนี้ผมมาฮอดอำเภอชุมแพแหละครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับครับแล่นเข้ามาเลยครับแล่นตรงจากอำเภอแกงคอกับเขามาเรื่อยๆเลยครับแล่นตรงทางดีๆครับทางกระเจ้าถนนยังให้เราเห็นเรียบร้อยอยู่ส่วนเป็นซีเลนหมดละก็ต้องขยายอีกครับช่วงสงกรานต์นี่แล่นสบายพี่น้องพี่น้องอยากมาสะดวกสบายกันแล่นสินนี่ก็ได้เด้อครับผมมีย่าพาเที่ยวผ้าลุยนะลุยเบิ่งทางบอกทางพี่น้องนำนะครับอ่ะไฟเขียวแล้วพี่น้องบ้านนี่ก็สิได้ไปละนี่ครับอำเภอชุมแพเด้อครับเด้อนี่เขาเฉียดมานี่แหละนะครับจะเฉียดมาข้างๆนี่แหละตัวอำเภอชุมแพนี่แหละครับพี่น้องนะครับเบิ่งเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งเนาะในอำเภอชุมแพจะเลื่อนครับตัวอำเภอชุมแพนี่ใหญ่เกิดสิบกสอ๋อนี่บกสบอกเขานี่ครับบกสพี่โนดว่านี่นะบกสนะครับนะครับโอเคพี่น้องกันเนี่ยผมกับสิเลยมาทั้งพี่ผมไม่ได้ขับบกสนะผมเอาขับรถมาเองกับสิเลยมาทั้งพี่ไฟแดงข้างหน้านี่เป็นไฟแดงพี่น้องเมืองปลายเด้อครับเด้อหันมาหัวนี้เด้อผู้ใดสิไปขอนแก่นให้เขาขวาเด้อครับก็เลี้ยวขวาเด้อแยกขวาเห็นว่าไฟแดงที่2นะครับเด้อเนี่ยคันเลี้ยวซ้ายนี่ไปอำเภอจังหวัดเพชรบูรณ์ไปหนองบัวลำพูเมืองเลยได้นะครับนะผู้ใดสิไปขอนแก่นให้มาเลี้ยวขวาไม่ได้ครับเด้อเลี้ยวขวาเด้อนี่ครับไฟแดงเนี่ยถนนเส้นที่เฮาเห็นเยอะเนี่ยที่รถวิ่งอยู่ตอนเนี่ยคือรถออกมาจากขอนแก่นมาจากเมืองขอนแก่นนะครับรถถนนน่ะเห็นปะที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเห็นปะแลนมาทางนี้คือเมื่อขอนแก่นนี่ทางนี้ครับเพิ่นสิแลนทางเมืองเลยแล้วพี่น้องได้ครับสังเกตตรงสีนะครับเด้อไปเมืองเลยไปทางพี่ครับไปทางพี่เลยเห็นปะครับมาจากขอนแก่นทางพี่นะครับผมก็สิเข้าขอนแก่นผมมาจากแกงข้อเขามาบริเขาบันแทนนะครับเขามาพันอำเภอภูเขียวผมพันอำเภอภูเขียวกับเผามาเบอร์พุนชุมแพเลยนะครับมาชุมแพบานในพ่อไฟเขียวปุ๊บเนี่ยผมก็สิออกขวามือไปพูนเลยครับไปเมืองขอนแก่นเลยนะครับเนาะเอาบึงวิวสวยๆครับภูเขาใส่นกฮูกใหญ่ติโอ้นกฮูกใหญ่ครับพี่น้องคุณว่านกฮูกใหญ่พูนพี่น้องเดี๋ยวซุ่มไปเบิ้งซุ่มเบิ้งนกฮูกครับนกฮูกใส่ป้ายสีเขียวนะนี่ป้ายสีใส่ผู้คนนกฮูกครับเห็นบ่บุญนะนกฮูกกูเป็นไหนบ่พี่น้องน่าเหม็นบ่บุญนกฮูกกูด่ะครับนกฮูกเมืองชุมแพนี่คือมีนกฮูกไงครับเนาะเอาครับพี่น้องเบิ้งสละอันผู้จะไปน้องบัวลำพูออกใส่มือเลยครับเลยออกใส่มือไปเมืองเลยเพชรบูรณ์นะครับไปได้เลยเส้นนั้นขอนแก่นให้เลี้ยวขวาด้วยครับเด้อเลี้ยวขวาเนี่ยคือผมจะไปตอนนี้แหละครับเนี่ยครับนี่แหละครับไฟเขียวแล้วไปแล้วบันผมก็จะไปเนาะพี่น้องสังเกตเด้อช่วงสงกรานต์หันรถบ่อยากติดรถบ่อยากติดกับมาทั้งพี่กันเลยครับมาแบบสบายเลยนะครับเนาะมาเบิ่งตามวิญญาณพาเที่ยวมาเนี่ยเบิ่งสิละครับสะดวกสบายครับถนนกว้างขวางหลายเลนรถอาจจะหลายได้นึงนะพี่น้องเนาะครับผมเสียครับเห็นว่าตามพระเจ้าไปธรรมดาสิละเขาจะขับเร็วหลายค่อยๆไปนะครับเนาะพี่น้องครับยาวเลยพี่น้องบ้านนี่มุ่งนาเขาขอนแก่นเลยครับเส้นนี้เด้อเดี๋ยวขวามาปุ๊บเขาขอนแก่นเลยครับถนนเส้นนี้เลยนะครับเนาะคอยติดตามบ้านนี้มันออกจากซุ้มแห่นี่สิไปฮอดใสคอยติดตามนะพี่น้องนะครับผมพี่น้องก็สิผมมาออกจากชุมแพมาเนาะผมขี่ออกจากชุมแพมาประมาณ25 โลประมาณ24-25 โลเนาะพี่น้องเนาะบ้านก็สิฮอดมองนี้ยังเขาเอิ้นก็ผู้เวียงครับทางแยกผู้เวียงโอ้แบดโลผู้เวียงพี่น้องเนาะครับขี่ออกจากชุมแพออกมามุ่งหน้าเขาขอนแก่นครับเลยประมาณสัก20 กิโลนี่แหละมันสิมาฮอดแยกผู้เวียงครับข้างหน้านี่ครับสายมือนะพี่น้องนะสายมือนะครับเนาะเพราะแบบผมโลสิเก็บภาพมากๆมาฝากพี่น้องสิว่าได้เก็บตัวนี่นะ
เอาเมืองคำได้สำเร็จกับสำนักนะพี่น้องนะ เครื่องฝนก็จะตก ครับฝนตกค่อยสิหยุดไปครับพี่น้องเปียกๆด้วยถนนเห็นไหมครับนะครับผมถนนดีครับพี่น้องถนนคนละเล่นเลยเขาคอนแกน2 เลน3 กับเลนจอดนะครับครับผมเอาพี่น้องเสนนะครับผมนี่ไฟแดงข้างหน้านี่เป็นไฟแดงผู้เวียงตอนนี้ก็มาฮอดอำเภอหนองเรือนะครับนะฮอดอำเภอหนองเรือ แม่ ครับฝนตกพี่น้องโอ้ยมาหอดอำเภอหนองเรือแล้วฝนตกบักไงอีกเม่เลยครับพี่น้อง ลูกกระหลาย ครับกำลังครับถึงน้องเรือละ ครับ แม่ ครับเพื่อหนองเรืออะไรบ้าง ครับ เอาพี่น้องนะรถกระหลายอะไรนะอ่ะพี่น้องเก็บภาพให้ได้ซ้ำได้กับบึ้งเนาะพี่น้องเนาะคือออกจากจุ่มแพมากครับมาเห็นทางแยกเขาผู้เวียงกับมาหอดอำเภอหนองเรือนะครับหนองเรือก็ไปดอนม่วงกับเขาขอนแก่นเลยครับเนาะครับผมเนี่ยก็ผมมือเก็บภาพงามพี่น้องฝากบึงพี่น้องเนาะเพราะว่าต้นคูนกำลังงามเลยครับพี่น้องขี่รถมาทั้งเพียนเสียงต้นคูนเหลืองอล้ำเลยพี่น้องเนาะกำลังนั่นเลยฝนก็ตกบักแห้งพี่น้องตอนนี้ตกแห้งนะครับเนาะเอาครับพี่น้องเบิ่งกันไปเนาะอันผู้ว่าเคยมากอะตามวิญญาณมาเที่ยวเนี่ยเนาะผู้เคยมาแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะผมวิญญาพาเที่ยวนี่แหละกับ15พี่น้องมาเที่ยวเบิ่งสิฝนตกนะครับช่วงนี้เด้อผู้ใดมาสงกรานต์นี่ก็คือสิซุ่มเย็นอยู่หรอกครับนะขอนแก่นเด้อครับเด้อขอนแก่นนะครับเนาะครับพี่น้อง